เทียนครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วครับเราอยู่ที่กำแพงเพชรครับอยู่ที่คลองลานอุทยานชาติคลองลานครับแทนครับตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมเราต้องมาที่นี่ครับกินข้าวครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรใช่ไหมใช่โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรที่ไหนนะอุทยานแห่งชาติอะไรนะคลองลานใช่ไหมอุทยานแห่งชาติคลองลานครับเพราะว่าเรามาสเกลวิกหรือพูดภาษาบ้านๆก็คือมาเข้าค่ายของโรงเรียนนะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดลำลองเพื่อที่จะไปเตรียมเล่นน้ำตกนะครับโอ้และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่น้ำตกคลองลานแล้วนะครับมันชอบเป็นน้ำตกที่ใหญ่ซะเหลือเกินน้ำตื้นอยู่มาแต่ว่าใครว่ายได้ก็ไปได้จริงเหรอครับได้สวิงจะได้เดี๋ยวไม่ลึกเท่าไหร่โอเคเช่นต้นว้าว Block number 40Walk number 40 โอเคครับตอนนี้เราก็ออกมาจากน้ำตกไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับแม่ถามอ๋อบอกคุณแม่กำลังจะทำกับข้าวโอ้เหรอครับแล้วนี่ควันอะไรนะครับนั่นนรงค์เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณแมวมาครับอ๋อยังไม่มา Wave the air to let the oxygen go in. More oxygen, better for fire. แดง like we What is the name of the chemical reaction that's happening? Decombustion. Combustion. Yes, good. All right. อันนี้ทำอะไรครับทำไข่ดาวครับใส่ลงไปอีกน้ำมันใส่ลงไปใส่อีกเหรอคะอ๋อครูจูนอยากจะให้มันเกรียมๆใช่ไหมครับแต่ผมไม่ค่อยชอบมันกินเยอะไม่ใช่มันไม่เอาเวลามันร้อนน้ำมันแรงปุ๊บปั๊บขึ้นเลยอ๋อใช่มันจะแล้วทำไมก็ใส่เยอะได้ลูกเข้าไม่เยอะแล้วมันจะแห้งติดกระทะผมก็พอคืออย่างนี้ไข่ดาวมันมี2 สไตล์สไตล์แรกครับฝรั่งไทยเอาอย่างให้ก่อนก็ได้ดูลองดูตะหลิวอยู่ไหนตะหลิว Okay, fine. Yeah, we can have some. No. What is that? Slowly. What are you doing? Yeah, it's a good idea. It was an accident. I'm sorry. Wait. All right, go. You. All right, this. Put it on in the oil's hot. Yes.
Eggs is pretty good. It's got a bit of protein. in Yeah, there. but I mean it's not as much as like meat and. แล้วเดี๋ยวเอาผักใส่เอาหมูให้สุกก่อนแล้วชิมรสหมูให้พอใจก่อนแล้วมาใส่ อ๋ออย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวรอก่อนคน กระทะยังไม่ได้ที่เลย ให้มันร้อนกาเลยไม่งั้นแล้วหมูมันจะ มีเคล็ดลับทำให้ผักอร่อยไหมอะครู ใช่ นี่แหละ It has to be cooked to be nice. โอเคขณะนี้เป็นการแข่งขันประเภททีมระหว่างชอนกับศาสตราจารย์สุรศบดีว้าว now ตอนนี้นะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำกับข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เรานั่งกินข้าวกลางวันเมื่อตอนบ่ายนะครับ People that are English that are watching your video, they won't understand. Yeah. โอเค Right now we are going to the cafeteria where we just ate lunch. Yeah, to eat dinner. And it's really dark, and then suddenly a black was. Never mind. Is this not? What's his name? Top team. No, his name no. is Bob. Okay, Bob. And Bob the Builder. Johnson. He loves to build stuff. I thought you said you don't. Catching the grid. See, why you can change it? Come on, I thought you know him really well. See? Like he'll be like gossip about team and then gossip about me. Like, oh, look at team. He's like a look at him. He's like a bull. And so that, right? For example, like team. No, you. โอเคนะครับขณะนี้เวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าๆทุกคนก็เริ่มกลับเข้าไปที่เต็นท์นอนกันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทำกิจกรรมกันต่อ